คันนี้ขึ้นดีเนี่ยคันแบบทานเนี่ยมันทานแล้วเนี่ยมีวางอยู่มีวางเขางามอยู่เอาเดียวเขาพันกันนั่นน่ะโอ้เอ็นต่อเลยน่ะตายแล้วว่าโอ้พันอีกคันนึงเลยมาพี่ได้ไงวะพี่อยู่นี่ไปแล้วข้างเลยเชือดไว้มาเดียวสายแข็งนี่ยูเฮ้ยไหลพันเลยนี่ว่าพันนี่พันเนี่ยพันกันหมดเลยเนี่ยเนี่ยคุณพ่อบอกมันพันเนี่ยปากการอดนั้นเอาขันนั้นเหรอพี่ผมขันนั้นก็ขันผมโอ้เดี๋ยวได้เรื่อยๆเห็นไหมนี่ไงรอที่ตักเอาตักใหญ่ดีกว่าเล็กได้ไหมโอ้ตัวใหญ่เลยนี่ตัวเยอะตัวปลาตัวเล็กตัวน้อยเดี๋ยววะเย็นดีดออกเลี้ยงไว้หันแล้วมารอดเอาเดี๋ยวพี่ตักไงวะนี่จะขั้นย่อนแล้วเนาะบอกแล้วพี่ตักรีบต้องได้ตักนะล้อมแรงเขาท่าเดียวทีนี้เนี่ยขึ้นพุทธว่าปลาเต่าขั้นหน่อยนะตึ้งว่ะมาเดียวคันโกงอ่ะมาเดียวคันโกงอ่ะปลาลุดแม่งเอาตะกัวไปหอยเสือกเนี่ยหิวขึ้นมาแม่งลุดสุดไม่มาแล้วใหญ่ตัวแม่เบอร์ 5มาเดียวคันโกงอ่ะเข้ามาทางของมันอยู่เนาะ
กาม้าป่ะมาเดียวเอ้ย กาโซกุนดีได้มาเดียว โชกุนด่ะใจเย็นมันตื่นอยู่ตะเพียนใหญ่ไม่มีใครสนใจเลยอ่ะ ตะเพียนใหญ่ไม่มีใครสนใจเลยอ่ะเอาแค่ลอยขึ้นมาหน่อยเดียวนั่นแหละตีมันใหญ่แล้วมันยังไม่ลอยถอนถึงก่อนอยู่มันลอยมาแค่เงาเนี่ยไปแล้วยังใหญ่สามขึ้นน่ะไหนวัดตัวมันอ่ะโอ้โหมัดเดียวโอ้โหใจหายยุ่งหายเลย โอ้โห เบ็ดเกือบตกน้ำที่เบ็ดเกือบตกน้ำเห็นอยู่อ่ะมัดเดียว